วันนี้ก็จะมาสอนทำสลามสูตรแป้งเย็นเพสันกันนะคะก็ไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะเริ่มแรกค่ะเป็นโลชั่นค่ะแล้วก็น้ำเปล่าค่ะแล้วก็แป้งเย็นเพสันค่ะแล้วก็กาวลาเท็กซ์นะคะใช้กาวใสก็ได้ค่ะแล้วก็แชมพูค่ะหรือใช้เป็นสบู่เหลวก็ได้แล้วก็ถ้วยกับช้อนค่ะสุดท้ายค่ะสีค่ะเราใช้เป็นสีน้ำนะคะสีดำก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะก็เริ่มแรกนะคะแล้วก็จะใช้กาวประมาณ2 ช้อนนะคะก็ตักออกมาเลยค่ะ2 ช้อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะตามจริงใช้กาว2 อย่างก็ได้นะคะหรือใช้อย่างเดียวก็ได้หรือใช้กาวอย่างเดียวก็ได้ค่ะก็แล้วแต่นะคะแล้วก็คนให้มันเข้ากันเลยค่ะแรกๆมันจะเหลวๆหน่อยนะคะคนไปเรื่อยก็ไม่เหลวหรอกเหมือนจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ใส่สีค่ะสีอะไรก็ได้ใช้เป็นสีโปสเตอร์หรือว่าสีผสมอาหารก็แล้วแต่ค่ะที่มันละลายกับกาวได้นะคะสีดำเหมือนสีเทาแล้วต่อไปก็ใส่แชมพูนะคะเล็บยาวเรื่อยเลยโคตรยาวแม่หมดนี่ค่ะใส่ลงไปประมาณนี้ถ้าจะให้เล็บยาวแล้วสวยต้องดูแลต้องเขี่ยออกแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะแล้วก็ใส่โลชั่นค่ะโลชั่นใกล้หมดแล้วนะคะขอขายาวหน่อยแล้วกันประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะเพื่อความเนียนนุ่มเฉยๆนะคะแล้วก็คนให้มันเข้ากันอีกทีค่ะตอนเย็นไปแล้วนี่ค่ะคนให้มันเข้ากันเยอะๆนะคะต่อไปก็เป็นแป้งเย็นเพสันใช้สีฟ้าสีชมพูก็ได้ใช้สีอะไรก็ได้นะคะกระปุกแป้งที่เรามีอยู่ที่บ้านเลยค่ะเป็นแป้งเย็นเพสันนี่ค่ะรอบแรกก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะใส่ไปเรื่อยๆอย่าใส่ไปเรื่อยก็จะเป็นก้อนอีกนะคะก็จะเป็นสลามมันจะแข็งนี่ค่ะก็คนไปอีกให้มันเข้ากันเลยนะคะสูตรนี้ง่ายๆมากเลยค่ะใส่ลงไปอีกนะคะนี่ค่ะคนให้เข้ากันเลยจับตัวมันก้อนแล้วอ่ะมันจะได้เหมือนแบบนี้เลยนี่ค่ะจะใส่ลงไปอีกนะคะน้ำไม่จะทั้งหมดจะจับตัวกันเป็นก้อนเลยค่ะคนเลยค่ะเริ่มจะเหนียวแล้วค่ะเหนียวแล้วก็จะใกล้จับตัวเป็นก้อนนะคะเดี๋ยวเราใส่ลงไปอีกค่ะ
คนให้เข้ากันค่ะ ขี้จะเป็นก้อน เนี่ยค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องใส่อีกทีนึงนะคะ เพื่อมันไม่ให้มันเหนียวเกิน คนไปเรื่อยๆมันก็จะ เนี่ยค่ะ เริ่มยืดแล้วค่ะ อันเก่า ใส่บีค่ะ 5 คนเลยค่ะ โอเคแล้วโอเคแล้วจะได้เนื้อแบบ นี่ค่ะ ต้องให้ใส่ไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้มันยังติดอยู่ แล้วใส่ไปอีกนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็คนเลยค่ะ นี่ค่ะ อย่าคนให้มันเข้ากันเย็นแล้วก็จะเอามานวดๆนะคะ ทำอะไรมูจิ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเคี่ยวหน่อยนะคะ มันติด บอก นะ สิ คะอย่า ว่า ลา อีก ขึ้น 10 นาทีอีก10 นาทีไม่ก็คือพักให้ตัดต่อมันไม่ดีตัดต่อไม่เป็นหรอตัดต่อไหมตัดต่อทำไมมันไม่ได้ตัดต่อตัดต่อได้นี่มันไม่ได้ตัดต่อก็ทิ้งไว้อะไม่คนละสูตรนะก็นวด10 นาทีอ่ะ เดี๋ยวเรานวดหน่อยนะคะเรื่องแรกๆมันจะติดมือนะคะ แต่พอนวดไปเรื่อยๆก็จะไม่ติดมือแล้วค่ะ เอามาจิ้มฟังเสียงฟินหน่อย ก็เดี๋ยวเราลงไปเอาในถ้วยก่อน ต้องกลับเพื่อนต้องดึงเพื่อนกลับมาด้วย คนนี้ก็มัวแต่เล่นปลาสลามกระปุกค่ะ ค่ะก็แล้วก็มานวดนะคะ ไปสักมาเลย นวดให้มันไม่ติดมือค่ะ เริ่มไม่ติดมือ มันก็จะเริ่มไม่ติดมือแล้วนะคะ แล้วก็มันก็จะยืดค่ะ ค่ะก็แผลมันแผลบางแล้วมันก็ขาดนะคะลองแผลนะคะบางจนขาดเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของมันกันนะคะ